มันจบละแม่นบ่หาเขาผู้ใดน้อเว้าว่าเฮาสิหากันฮอดมือตายคงบ่มีเลยน้อสองเฮาที่เคยหักเคยใส่ชีวิตร่วมกันไผเด้สิฮู้ว่าน้องลาสิไปแบบกระทันหันเจ็บหลายเด้อบักหัวใจเขามีคนไม่หูอยู่บ่ใจมันคือทอคักแท้อดเอาเด้อบักหัวใจถึงจะแปรตายปานใดก็ต้องปล่อยเขาไปหาใครที่คู่ควรพังเบิดละแม่นบ่หาเขาสิไปหากันกับเขาอ้ายขอให้เจ้าโชคดีไผเด้สิฮู้ว่าน้องลาสิไปแบบกระทันหันเจ็บหลายเด้อบักหัวใจเขามีคนไม่หูอยู่บ่ใจมันคือทอคักแท้อดเอาเด้อบักหัวใจถึงจะแปรตายปานใดก็ต้องปล่อยเขาไปเจ็บหลายเด้อบักหัวใจเขามีคนไม่หูอยู่บ่ใจมันคือทอคักแท้อดเอาเด้อบักหัวใจถึงจะแปรตายปานใดก็ต้องปล่อยเขาไปหาใครที่คู่ควรก็ต้องปล่อยเขาไปหาใครที่เขาเลือก